ถ้าพูดถึงวงดนตรีอันดับหนึ่งแห่งยุคนี้ของญี่ปุ่นเพื่อนๆจะนึกถึงวงอะไรกันครับโอเคแหละเราอาจจะมีวงโปรดหรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปบ้างแต่อย่างไรก็ตามตารางเพลงนั้นไม่เคยโกหกใครนะครับไม่ว่าเราจะเป็นแฟนของพวกเขาหรือไม่แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงครับว่า Mrs. Green Apple คือวงดนตรีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นในยุคนี้จริงๆพวกเขาขึ้นมารวดเร็วในชนิดที่ว่าหลายๆคนยังงงนะครับ Mrs. Green Apple นั้นทำสถิติมากมายเป็นศิลปินกลุ่มแรกที่มียอดสตรีมทะลุ 10,000 ล้านครั้งของญี่ปุ่นเป็นวงดนตรีวงแรกที่ได้ขึ้นเล่นเป็นวงฟินาเล่บนเวทีอันศักดิ์สิทธิ์อย่างงานขาวแดงปีล่าสุดแล้วก็ถ้าเกิดคุณอยู่ในญี่ปุ่นแทบจะไม่มีวันไหนเลยที่ไม่เห็นพวกเขาตามสื่อต่างๆนะครับเฮ้ยทำไมวงนี้อยู่ๆถึงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ทั้งที่วงมีการเปลี่ยนแปลงมีการเสียสมาชิกของวงไปเกือบครึ่งขนาดนี้ซึ่งปกติถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบนี้วงมักจะดรอปลงแต่ว่าไม่ใช่กับวงนี้นะครับตอนนี้พวกเขาคือวงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นและวันนี้เราจะมาหาคำตอบนี้ไปด้วยกันครับว่าทำไม Mrs. Green Apple ถึงกลายเป็นวงดนตรีอันดับหนึ่งณขนาดนี้สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นเลยนี่ไม่ใช่คลิปประวัตินะครับประวัติวง Mrs. Green Apple ผมเคยทำไปแล้วนะลองกลับไปดูในคลิปนี้ได้นะครับซึ่งชื่อเสียงของ Mrs. Green Apple ในบ้านเราเนี่ยถ้าพูดตามตรงก็คืออาจจะไม่ได้โด่งดังเป็นที่รู้จักอะไรขนาดนั้นถ้าเทียบกับวงอื่นๆไม่ต้องดูที่ไหนไกลเลยครับดูจากยอดวิวคลิปของผมเองเลยก็ได้เอาจริงก็ค่อนข้างตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่ากระแสในไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยคือคนละโลกกันเลยนะครับในญี่ปุ่นตอนนี้วง Mrs. Green Apple เนี่ยถือว่าเป็นวงดนตรีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นไปแล้วก็ว่าได้ถ้าเกิดดูจากยอดขายยอดสตรีมอันดับเพลงบนชาร์ตรางวัลที่ได้รับรายการเพลงต่างๆที่ไปออกรวมถึงการได้เป็นวงดนตรีวงแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้เล่นเป็นวงปิดบนเวทีงานขาวแดงอีกด้วยซึ่งแม้จริงในงานวันนั้นจะมีโชว์คุณมัตสึดะเซโกะต่อท้ายแต่ว่าเขาบอกว่าอันนั้นมันเป็นโชว์พิเศษเฉยๆวงก็ยังคงเล่นเป็นฟินาเล่เหมือนเดิมนั่นแหละรวมถึงชาร์ตเพลงต่างๆในญี่ปุ่นในตอนนี้ครับอย่าง Apple Music Top 100 Spotify Japan บางสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเพลงของพวกเขาเนี่ยติดอันดับไปถึง 10-15 เพลงพร้อมๆกันแถมเพลงเก่าอย่างเพลงอาโอโตนัตสึเพลงที่แบบนานแล้วเป็นชาติแล้วก็ยังคงวนเวียนกลับมาติดท็อป 10 อยู่ทุกๆหน้าร้อนนะครับเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วแหละและนี่ก็คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับวงดนตรีวงไหนมาก่อนในทศวรรษนี้แล้วมันก็สร้างความงุนงงให้กับหลายๆคนว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมวงนี้มันถึงมาแรงได้ขนาดนี้ซึ่งปกติแล้วศิลปินที่ดังวงดนตรีที่ดังมันก็มักจะมีเป็นช่วงเนาะพอขึ้นสู่อันดับหนึ่งแล้วมันก็มักจะซาลงไปนะครับแล้วก็เมื่อเพลงฮิตของพวกเขานั้นหมดกระแสลงไปวงก็จะดรอปลงมาแต่กับวงเนี้ยเอาจริงยังไม่รู้ว่าตอนไหนคือจุดพีคที่สุดเลยเพราะว่าเพลงที่ส่งมากี่เพลงของพวกเขาก็ยึดหัวตารางไว้ได้หมดรายการเพลงที่มีในตอนนี้รายการไหนๆก็ต้องมีพวกเขาเป็นศิลปินกลุ่มแรกที่ทำยอดสตรีมมิ่งรวมจากทุกผลงานนะได้สูงสุดมากกว่า 10,000 ล้านครั้งในประเทศญี่ปุ่นเป็นศิลปินแรกอีกด้วยเป็นศิลปินที่มียอดสตรีมเกิน100 ล้านครั้งในแต่ละเพลงเนี่ยมากที่สุดในญี่ปุ่นเป็นวงที่การเปลี่ยนแปลงสมาชิกของวงนั้นไม่ได้สร้างผลกระทบเชิงลบต่อวงเลยนะครับในทางกลับกันครับมันกลับยิ่งทำให้วงในเฟสที่2ซึ่งเหลือ3คนนั้นโด่งดังขึ้นไปอีกซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้พบเห็นง่ายๆประวัติของวงนี้ผมเคยทำไปแล้วครับในยุคที่ตอนนั้นวงนี้อาจจะยังไม่ได้ดังเข้าปัจจุบันนี้นะจะขอสรุปให้อีกทีว่าตอนแรกนั้นวงมี5คนนะครับถือว่าเป็นเฟสที่1ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกในวงสมาชิกออกไป2คนก็เลยกลายเป็นวง3คนต่อมาก็เรียกว่าเฟสที่2นะซึ่งปัจจุบันปี 2026 นั้นวงก็ประกาศการเข้าสู่เฟสที่3ของวงแล้วก็กำลังจะเดินหน้าทำสถิติต่อเนื่องต่อไปรวมถึงมีการประกาศจะขอพักผ่อนพักงานช่วงสั้นๆหลังจากนี้ด้วยก็น่าเห็นใจเพราะว่าพวกเขาทำงานหนักจนไม่ได้พักเหมือนกับคนร้อนเงินจริงๆนะครับอย่างช่วงวันสิ้นปีต่อปีใหม่เนี่ยก็คือแทบไม่ได้นอนเลยมั้งอยู่งานขาวแดงตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ยังไปต่อรายการอื่นได้อีกซึ่งหลายๆคนน่าจะสงสัยเหมือนกันว่าแล้วอะไรล่ะคือเหตุผลที่ทำให้วง Mrs. Green Apple วงนี้พุ่งแรงได้ขนาดนั้นทำเพลงประกอบหนังประกอบละครประกอบอนิเมะเหรอหรือมีเพลงอะไรฮิตที่ทำให้วงดังขนาดนี้ผมจะขอสรุปออกมาเป็น5เหตุผลก็แล้วกันนะครับเพื่อให้เห็นภาพข้อแรกเลยข้อที่1การก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่าวงดนตรีคือถ้าเกิดพูดถึงคำว่าวงดนตรีหรือว่าแบนด์เนี่ยเราจะนึกถึงอะไรครับแน่นอนแหละมันก็ต้องเป็นสมาชิกของวงหลายๆคนมาเล่นดนตรีซึ่งในยุคแรกเฟสแรกของวงเนี่ยวงนี้จัดเป็นแบนด์แบบดั้งเดิมอย่างที่เราคิดอย่างชัดเจนมีสมาชิก5คนเล่นตำแหน่งต่างๆทำเพลงอะไรกันไปจริงๆดนตรีก็มีความเป็นแบนด์อย่างชัดเจนแต่พอมีการรีแบรนด์แล้วก็เข้าสู่เฟสที่2ที่สมาชิกเหลือแค่3คนเนี่ยถามว่าความเป็นแบนด์มันยังอยู่ไหม
มันก็ยังคงอยู่นะฝีไม้ลายมือการเล่นดนตรีของพวกเขาก็ยังคงเป็นของจริงมีสมาชิกซัพพอร์ตเข้ามาช่วยเพียงแต่ว่าเขาได้เพิ่มความมีเสน่ห์ดึงดูดแบบไอดอลเข้าไปด้วยครับไม่ใช่แค่การเล่นดนตรีละแต่ว่าต้องมีภาพลักษณ์มีแฟชั่นที่จัดจ้านมีเสน่ห์หน้าตาการแต่งหน้าต่างๆก็ดูเปลี่ยนไปนะดูเผินๆก็ไม่ต่างจากวงไอดอลเลยซึ่งมันดูมีเสน่ห์น่าดึงดูดใจยิ่งกว่าการจับเอาไอดอลหน้าตาดีมาเล่นดนตรีอีกเพราะว่านั่นคือเราจะเห็นแค่พวกเขาเป็นไอดอลที่เล่นดนตรีแต่ว่า Mrs. Green Apple เนี่ยคือวงดนตรีจริงๆนะเว้ยแต่ว่าเป็นวงดนตรีที่มีเสน่ห์แบบไอดอลไปด้วยยิ่งถ้าเกิดเทียบกับวงดนตรีด้วยกันคาริสมาของความเป็นไอดอลของความเป็น Mrs. Green Apple นั้นก็พุ่งแรงกว่าถ้าเกิดจะลองเทียบกับวงดนตรี3ชิ้นเบอร์ต้นๆของญี่ปุ่นในตอนนี้อย่าง Back Number เนี่ยอันนี้ขอออกตัวก่อนเลยว่าผมชอบเพลงของ Back Number มากกว่าแต่ว่า Back Number ก็คือพูดตรงๆก็คือเป็นวงแบบทรงลุงอยู่ได้ด้วยเพลงจริงๆเหมือนเวลาที่มีการสัมภาษณ์ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นจากเรื่อง Back Number เนี่ยคนญี่ปุ่นก็จะขึ้นต้นประโยคมาก่อนเลยว่าพวกเขาเป็นวงที่หน้าตาไม่ดีแต่เพลงดีแน่ในรายการ Music Station นะเจ้าตัวก็นั่งฟังแล้วก็ขำกันไปนะครับแต่กับ Mrs. Green Apple เนี่ยมันมีทั้ง2 อย่างเลยทั้งเพลงแล้วก็ภาพลักษณ์เวลาให้สัมภาษณ์ก็ดูตลกขี้เล่นมีเสน่ห์ไม่ตายกล้องไม่ตายไมค์ในขณะที่วงดนตรีอื่นๆอาจจะได้แค่ยิ้มเขินๆอยู่ด้านหลังมันก็เลยเป็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับข้อที่2โอโมริปกติผมไม่ค่อยชอบการให้เครดิตสมาชิกคนใดคนหนึ่งของวงดนตรีมากกว่าคนอื่นเท่าไหร่แต่กับวงเนี้ยคงต้องยอมรับจริงๆว่าฝีมือของโอโมริหรือว่าร้อนเงินคุงผู้นี้มีส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้วงดนตรีวงนี้มาถึงตรงนี้ได้ในฐานะของผู้เขียนเพลงแล้วก็ฟรอนต์แมนของวงซึ่งจากประวัติของเขาที่ผมเคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนนะครับโอโมริเป็นคนที่ทำเพลงจากสัญชาตญาณของตัวเองจนสุดท้ายมันออกมาได้ดีอย่างเหลือเชื่อมากๆซึ่งการที่วงมาในทิศทางที่ถูกต้องนี้ได้ก็อาจจะต้องกล่าวชื่นชมสัญชาตญาณของโอโมริที่เป็นตัวนำวงอีกด้วยซึ่งในแง่ของการเขียนเพลงเขาไม่ได้เขียนเพลงแค่เพลงรักหรือว่าสนุกสนานแต่ว่าเขามักจะสอดแทรกความโดดเดี่ยวความเศร้าความจริงที่แสนเจ็บปวดอะไรต่างๆลงไปในเมโลดี้ที่แสนสดใสของเพลงของวง Mrs. Green Apple ทำให้คนฟังนั้นรู้สึกว่าเพลงของพวกเขานั้นเข้าใจชีวิตจริงๆที่ไม่ได้มีแต่ความสดใสอย่างเดียวหรือว่าเศร้าเพียงอย่างเดียวนอกจากนี้ในแง่ของการเป็นนักร้องครับเขามีทักษะการร้องในระดับที่เรียกว่าสูงครับมีช่วงเสียงมีเรนจ์เสียงที่กว้างมากตั้งแต่เสียงต่ำที่นุ่มนวลเสียงหลบเสียงหลอกโฟลเซตโตต่างๆหรือว่าเสียงสูงเป็นไฮโน้ตที่ทรงพลังแล้วก็แม่นยำมากๆซึ่งในทางเทคนิคเขาถือว่าเป็นนักร้องที่โอ้โหคนร้องตามได้ยากมากที่สุดคนหนึ่งในวงการนะมีคำกล่าวชื่นชมโอโมริที่ว่าโอโมรินั้นไม่ได้แค่ร้องเพลงเก่งแต่เขาคือแพ็กเกจที่สมบูรณ์แบบเขานั้นแต่งเพลงฮิตที่ฟังง่ายสำหรับคนทั่วไปเป็นเพลงเมนสตรีมแต่ไอเพลงเมนสตรีมเนี่ยไม่ใช่เพลงเมนสตรีมดาดๆแค่ฉันรักเธอเธอรักฉันเรารักกันแต่มันซับซ้อนในขณะที่นักวิจารณ์ยังต้องยอมรับเพลงของเขามันฮิตติดหูชนิดที่ว่าเราเดินไปไหนในญี่ปุ่นก็จะได้ยินไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆแต่มันกลับเป็นเพลงที่ร้องตามได้ยากมากๆที่จะร้องให้เหมือนเป๊ะในคาราโอเกะซึ่งมันก็ส่งผลต่อมาถึงข้อที่3ครับข้อ3เนื้อเพลงที่เข้าถึงจิตใจของคนญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นนั้นชอบเพลงที่มันมีความหมายลึกซึ้งภายใต้ดนตรีที่สนุกสนานแบบนี้นะครับและเนื้อเพลงของ Mrs. Green Apple นั้นก็มักจะพูดถึงการให้กำลังใจตัวเองในวันที่แสนโดดเดี่ยวหรือว่าการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตซึ่งมันค่อนข้างทัดใจกับคนญี่ปุ่นที่ทำงานอย่างหนักแล้วก็เครียดกับสังคมที่ไม่มีใครยอมรับมากๆยิ่งไปกว่านั้นเพลงของพวกเขาก็ยังเข้าถึงกลุ่มที่สำคัญเลยครับกลุ่มเด็กมัธยมเพราะว่าบอกเล่าชีวิตมัธยมได้เป็นอย่างดีทั้งที่ตัวโอโมริเองถ้ายังจำประวัติของเขาได้นะเขาเลือกที่จะออกจากโรงเรียนมาแล้วก็มาเรียนกศน.ครับที่ออกจากโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าถูกรีไทร์หรือว่าเรียนไม่ไหวแต่ว่าเขาตัดสินใจว่าจะทุ่มเทชีวิตให้กับการทำเพลงก็เลยออกมาตั้งใจทำเพลงอย่างเดียวเลยนั่นก็เห็นว่าโอโมริเนี่ยเป็นคนที่มีเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจนมากๆและการออกมาจากโรงเรียนของเขาเนี่ยก็เลยทำให้เขามีภาพของโรงเรียนมัธยมที่มันดูสดใสกว่าคนปกติแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังใส่ความดาร์กความหม่นเอาไว้ในนั้นด้วยซึ่งมันก็กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวแล้วก็เป็นจุดขายของวงนะครับโอโมริสามารถเขียนเพลงที่มีฉากหลังเป็นโรงเรียนมัธยมได้ดีไม่ใช่ว่าเพราะเขาอยู่ในโรงเรียนแต่ว่าเพราะเขาอยู่นอกโรงเรียนแล้วมองกลับเข้ามาในโรงเรียนจินตนาการถึงภาพชีวิตวัยเรียนต่างหากนั่นเลยทำให้เขามองเห็นภาพที่กว้างกว่าคนปกตินั่นเองที่สำคัญก็คือวงนั้นไม่ได้เพลงดังแค่เพลงเดียวนะแต่ว่าเพลงฮิตของพวกเขานั้นสามารถยึดหัวชาร์ตได้แทบทั้งหมดทำเพลงประกอบก็เยอะจนนับไม่หวัดไม่ไหวทำให้กระแสเพลงของวงนั้นไม่เคยตกลงไปแต่ว่ายิ่งเพิ่มขึ้นต่างหากนะครับพวกเขามีเพลงที่เป็นตัวแทนความรู้สึกของสาธารณชนอย่างมากมายหลายเพลงและเพลงของพวกเขาก็มักจะถูกเลือกให้เป็นเพลงประกอบในเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของคนญี่ปุ่นอย่างเช่นเคียวเซราเซราครับ
กลายเป็นเพลงปลอบใจคนวัยทำงานอะแล้วก็นักเรียนที่รู้สึกท้อแท้โดยเนื้อหาของเพลงก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกนะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับเพลงนี้โด่งดังจนกลายเป็นเพลงที่คนญี่ปุ่นทุกเพศทุกวัยร้องได้หรือจะเป็นเพลงโซรันจิครับเพลงที่พูดถึงความหมายของการมีชีวิตแล้วก็การจากลาเพลงนี้ได้รับคำชมอย่างมากในแง่ของความลึกซึ้งทางอารมณ์นะครับ Lilacs ซึ่งเป็นเพลงที่จัดจ้านครับแล้วก็สื่อถึงชีวิตวัยรุ่นรวมถึงยังมีเพลงอื่นๆอีกมากมายล้วนครองใจคนญี่ปุ่นได้อย่างมากอันดับที่4พลังของ TikTok แล้วก็ช่องทางไวรัลออนไลน์ครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่องทางออนไลน์คือช่องทางหลักของศิลปินในยุคนี้เนาะใครมีเพลงฮิตบนช่องทางออนไลน์มีเพลงที่มันเป็นไวรัลได้มากเท่าไหร่เพลงก็จะยิ่งไปได้ไกลมากขึ้นเท่านั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าเพลงของวงอย่าง Dance Hall หรือว่า Magic เนี่ยมีท่อนฮุกแล้วก็ท่าเต้นที่ออกแบบมาเพื่อ TikTok โดยเฉพาะซึ่งว่ากันว่าในยุคนี้ถ้าคุณครอง TikTok ได้แล้วก็คุณก็สามารถครองชาร์ตเพลงญี่ปุ่นได้และ Mrs. Green Apple นั้นก็รู้จักการทำวิธีเหล่านี้อย่างเชี่ยวชาญนะครับนอกจากนั้นสมาชิกทั้ง3คนครับก็เป็นวงดนตรีที่มีบุคลิกเข้ากับคนง่ายมักจะไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับตอบแฟนคลับอย่างเป็นกันเองเสมอทำให้มันเกิดความผูกพันหรือว่า engagement ที่มันแน่นแฟนกว่าวงร็อกรุ่นเก่าๆที่จะดูแบบวางตัวในแบบอีกแบบนึงอย่างที่5ครับการรีแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดการประกาศเปลี่ยนวงจากเฟส1ไปเฟสที่2เนี่ยถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากในวงการ J-POP นะเพราะว่ามันไม่ทำให้พวกเขาดรอปลงไปเลยแถมยังทำให้วงที่เสียสมาชิกไปถึง2คนเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับเป็นหนึ่งในการรีแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของโลก J-POP เลยก็ว่าได้โดยพวกเขาเปลี่ยนจากวงร็อกที่เป็นวงร็อกเป็นแบนด์จริงๆเนี่ยแต่งตัวธรรมดาเน้นการเล่นดนตรีมาเป็นวงที่มีภาพลักษณ์มีความงามแบบไม่จำกัดเพศสามารถเข้าได้กับทุกเพศทุกวัยใช้การเมคอัพที่จัดจ้านแล้วก็แฟชั่นชั้นสูงนะครับซึ่งตรงกับรสนิยมของคนรุ่นใหม่ Gen Z ในญี่ปุ่นเป็นอย่างมากนอกจากนี้สีสันทางดนตรีในเฟส1เนี่ยเราจะเห็นว่าวงเน้นความเป็นร็อกเป็นแบนด์ซาวด์แต่ว่าในเฟสที่2จะมีการผสมผสานอะไรต่างๆมี EDM ออร์เคสตราหรือว่ามีความเป็นป๊อปที่มีความซับซ้อนเข้ามาด้วยทำให้เพลงนั้นมันดูมีความแบบหรูขึ้นมีความอลังการขึ้นการพักวงไปแล้วกลับมาพร้อมกับสมาชิก3คนหรือว่าเฟสที่2ของวงนั้นไม่ได้ทำให้แฟนคลับลดลงเลยแต่ว่ามันเป็นการสลัดภาพลักษณ์ของวงร็อกแบบเดิมๆทิ้งไปแล้วเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นวงป๊อประดับมหาชนหรือว่า National Pop Band ขึ้นมาครับวงนี้จะสามารถเข้าถึงผู้คนได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กอนุบาลไปจนถึงคนวัยทำงานและนั่นก็คือพลังของความสำเร็จของวงในยุคนี้และด้วยเหตุผลที่ผมพยายามรวบรวมให้เหลือเพียงแค่5ข้อเนี่ยก็น่าจะเป็นหลักฐานยืนยันแล้วว่าทำไมวง Mrs. Green Apple วงนี้สามารถก้าวขึ้นมาเป็นวงอันดับ1ของญี่ปุ่นได้ในตอนนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงวงดนตรีสักวงเนี่ยเราอาจจะมีเพลงหนึ่งที่เราคิดขึ้นมาเป็นตัวแทนของวงแหละแต่ว่าสำหรับ Mrs. Green Apple เนี่ยกลายเป็นวงที่มีหลายเพลงมากๆครับเราอาจจะต้องแยกเป็นเฟสถ้าอย่างเฟสที่1เราอาจจะนึกถึงเพลง Inferno อะไรเงี้ยเฟสที่2อาจจะเป็น Lilacs อะไรต่างๆแต่ว่ามันก็จะมีเพลงอื่นๆขึ้นมาเยอะจริงๆแล้วผมว่าเพลงเหล่านี้มันอาจจะยังไม่ใช่ตัวแทนของพวกเขาด้วยซ้ำในอนาคตอาจจะมีเพลงที่ดังกว่านี้ปังกว่านี้ขึ้นมาได้อีกซึ่งก็แน่นอนแหละครับมีคนชอบมันก็ย่อมมีคนไม่ชอบเป็นธรรมดานะในปัจจุบันก็มีหลายคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยวงมันดนตรีเปลี่ยนไปไม่เห็นชอบเลยบางก็ว่านี่มันไม่ใช่วงร็อกแล้วมันเสียจิตวิญญาณของวงร็อกไปแล้วจะเรียก Mrs. Green Apple ว่าเป็นวงร็อกเหมือนในเฟสแรกได้อยู่เหรอแต่อย่างไรก็ตามผมว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับถ้าเกิดเราหยุดอยู่กับที่สุดท้ายแล้วมันก็จะไม่สามารถก้าวไปไหนได้โดยส่วนตัวผมชอบดนตรีในสมัยที่วงมี5คนมากกว่าก็จริงแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าในปัจจุบันเนี้ยพวกเขาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ต้องอย่าลืมครับว่าชื่อของวงที่ยังคงเป็นแอปเปิลเขียวที่ยังไม่สุกงอมนั้นเพราะว่าพวกเขานั้นพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆไม่ได้เป็นแอปเปิลแดงที่สุกงอมพร้อมจะร่วงหล่นมาจากต้นซึ่งมันก็น่าติดตามว่าเฟสที่3ของวงนั้นจะเป็นอย่างไรเป็นต่อไปในทิศทางใดจะมีการโกอินเตอร์มาไทยบ้างไหมนะซึ่งก็ได้ยินข่าวแวบๆว่าวงเขาก็อยากมานะจริงๆแล้วต้นสังกัดเขาก็เคยสอบถามมาโดยตรงเลยเกี่ยวกับฐานแฟนคลับในไทยอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมก็ตอบไปตามตรงว่าในตอนนี้คิดว่ายังไม่เยอะในอนาคตไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าวง Mrs. Green Apple เนี่ยก็สามารถดึงฐานแฟนคลับในต่างประเทศอย่างเกาหลีมาได้แล้วเขาก็น่าจะดึงฐานแฟนคลับในไทยที่อาจจะไม่ได้สนใจเพลง J-POP แต่ว่าเป็นกลุ่มที่สนใจเพลง K-POP มาได้ก็เป็นได้นะแล้วก็ฐานแฟนคลับ K-POP ในไทยก็เป็นที่รู้กันว่ามันใหญ่กว่า J-POP มากนะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันว่าจะมีวันที่เราจะได้ดูพวกเขาสดๆสักครั้งในไทยไหม
และจะเป็นเฟสไหนของวงแต่ณขนาดนี้ไม่ว่าคุณจะชอบพวกเขาหรือไม่แต่ Mrs. Green Apple นั้นคือวงอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นแล้วจริงๆครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเราพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรอยากพลาดไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตืดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายในเพลง Good Day ของพวกเขานั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าถึงจะมีความคาดหวังอยู่ต่อให้เป็นโลกที่ดูเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยก็ตามในตัวผมก็ยังมีความอ่อนโยนเล็กๆอยู่ไม่รู้ว่าแค่นั้นจะช่วยอะไรได้ไหมนะแล้วการร้องเพลงถึงความหวังที่สดใสแบบนี้มันเชยไปหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเราก็แค่ลอยอยู่ในทะเลของการเวลาปลายทางจะไปที่ไหนตอนนี้ยังไม่ต้องรู้ก็ได้แค่ไปในทิศทางที่หัวใจเต้นแรงก็พอสำหรับวันนี้จากกับเลยกันครับบายบายあの日の涙が光に変わる時やんですか Summer Snow 季節を越えてまた